เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับอะไรวะ CR Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผม CR 7นะครับวันนี้ก็น่าจะมาเล่นฟาร์มแต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนฟาร์มดีตัวไหนดีวะถ้าไม่เสียงอะไรก็ได้ไหมก็ขออภัยนะครับผมแล้วเราเขาเปิดโทรทัศน์เปิดทัศน์เปิดเพลงทีมนักการแข่งว่าเอาน้ำเชียวก็ไม่ค่อยแหละในแรงแพทตินัมนะครับที่มีแรงแล้วซึ่งเล่นได้สูงขนาดนี้ที่ต้นแล้วไม่ค่อยมีเวลาเล่นครับก็อยู่ในเดมอนเดี๋ยวรอดูในเกมแล้วเดี๋ยวจะขอใครครับผมอยู่ในเกมแล้วออกดาบแล้วออกฟาร์มฝั่งเขาคือฟาร์มนี้อาจจะมีเสียงลมเสียงเพลงนะครับโอ้ยลืมสังเกตว่าลงเขาเป็นแก๊สเราต้องฟังตัวลงนี้ก่อนโอ้ลืมสังเกตเลยลงเขาคืออะไรตัวที่ฟาร์มใบระดับหนึ่งสวยงามครับฝึกบนเลฟฝึกปักเห็นได้แล้วตอนนี้นาทีที่20ผมก็ยังไม่ได้ออก1 นาที 20ผมก็ยังไม่ได้ออกป่าแล้วครับผมหาหน่อไม้กับรถยนต์เลเวล 4แล้วผมจะลองไปแก๊งดูครับตามเพื่อนสวยได้1แล้วเราตีมังกรแล้วนะเพื่อนว้าวโอ้ยแต่ยังดูเยอะตัวเองนี่ผมเล่นหน้าจอแบบนี้ผมจะหาทางหลงครับไม่จริงผมว่าเล่นยังไงครับแต่วายเสียป้ายไม่เสียแต่มันไม่เสียใช่ไหมวิ่งกับผมแอดไม่ได้นะครับต้องชื่อนี้ชื่อนี้เลยนะครับคืออยากจะเล่นอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูบอกยังไงอย่ายุ่งกับกูอุ้ยกูแต่งผมแค่กลับไปฟังฝั่งเราดีกว่า
อย่างเทพนะครับจังหวะนี้ลมหมัดแล้วจับสวยๆมากนะครับเสือแล้วครับโหดกว่านี้ไม่อีกนะครับแล้วก็เราเลยทีแน่นอนครับตีฟังไม่ได้เลยนะเข้าเกมแล้วก็เล่นไปเล่นแล้วผมรู้สึกว่าผมต้องไปเล่นมาดิได้บอกเลยว่าได้ครับจังหวะนี้ต้องดูที่ว่าเขาเอาไปอย่างน่าจะไปแล้วมั้งครับต้องหลีเลี่ยงไม่ตายป้อมบนถ้าซูก้ามาไม่ทันก็น่าจะแตกอย่างแน่นอนซูก้ามาไม่ทันThey ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. We about to turn it on.
smile. Now the sunshine brings the light. Fill me